วัสดีค่ะวันนี้พบกับทีนค่ะในชุดนอนนะคะก็หัวฟูนิดนึงนะก็ไม่ต้องสนใจค่ะวันนี้นะคะทีนก็ได้รับพัสดุมาอีกแล้ว2พัสดุนะคะวันนี้ทีนเพิ่งกลับมาจากสอบนะคะก็ได้มีโอกาสไปแวะเซ็นทรัลด้วยนะคะก็เลยแบบซื้อของมาหน่อยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันในคืนนี้ก่อนเนาะโอเคค่ะมาจาก2ร้านด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูร้านแรกกันก่อนเลยนะคะร้านแรกก็จะมีเป็นนี่ค่ะเป็นร้านลูกน้ำนะคะนี่ถ้าใครมองไม่ชัดนะคะก็ดูบนหน้าจอนี้เลยนะคะดูเลยนะแล้วก็เป็นสมบัติ EMS นะคะ37 บาทนะคะนี่พี่เขาเขียนตรงนี้ด้วยนะคะโอเคเราก็จะมาแกะกันโอเคไปดูกล่องที่2กันค่ะค่ะมาดูกล่องที่2กันนะคะก็จะเป็นนี่เลยจากร้านว้าวโพนี่2นะคะหรือร้านพี่แนนนั่นเองนะคะนี่นะถ้าใครมองไม่ชัดก็ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยค่ะตรงไหนตรงกลางนะคะแบบ EMS เหมือนกัน37 บาทค่ะอันนี้ทินก็2พัสดุนี้นะคะทินได้จากคุณพ่อซื้อเป็นของขวัญที่สอบได้อีกแล้วนะคะเพราะว่าทินสั่งไป3พัสดุนะคะ3ร้านนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปแกะพัสดุแรกกันเลยกันดีกว่าค่ะค่ะเราแกะพัสดุแรกกันเลยค่ะพัสดุจากร้านลูกน้ำนั่นเองนะคะก็มาแกะกันเลยมีคัตเตอร์ช่วยนะคะพอดีว่าคัตเตอร์หัวมันตรงแหลมๆมันหักนะคะก็ยังกรีดได้อยู่นะก็ค่อยๆแซะตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวโดนของนะต้องเบาๆมือนิดนึงโอเคจะได้แล้วมาดูของด้านในกันว่าที่สั่งอะไรไปบ้างนี่เด้เห็นไหมโอเคเรามาดูด้านในกันโอ้มีช็อตโน้ตไม่ใช่เป็นกระดาษโน้ตนะคะช็อตโน้ตอะไรก็เรียกว่าที่จดธรรมดาช็อตโน้ตนะคะมี My Little Pony นะคะมีเป็นซินนามอนโรลแล้วก็มีเป็นปอมปอมปูรินค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นของที่สั่งไปแล้วเรามาดูแพ็กเกจก่อนนะคะแพ็กเกจก็ยังโอเคนะนี่นะคะโอเคมาดูของที่สั่งกันเราสั่งไปแค่ชิ้นเดียวนะก็มีการสั่งเยอะนะคะแบบเดี๋ยวขอแกะก่อนว้าวนี่ค่ะเป็นของที่เราสั่งเป็น Royal Soft แบบมินิสีเข้มนะคะนี่นะแบบโหจริงๆมันชิ้นใหญ่อยู่นะดูสินะคะก็ที่สั่งไปร้านพี่ลูกน้ำนะคะเรามาบีบกันว้าวโลมากเลยอันนี้ที่มีเป็นสีใหญ่สีใหญ่เป็นสีเข้มสีอ่อนเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะแล้วก็ที่ซื้อแบบมินิไซส์มินิสีเข้มขอโทษนะคะจะพูดกำกวงนิดนึงนะคะก็จะมีด้านหลังเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะมันเขียนว่า Cutie Creative นะตรงเนี้ยนะคะนี่นะคะเป็นสีทองนะโอเคแล้วก็มีบอลเชนเป็นสีทองนะคะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราไปแกะพัสดุต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะมาถึงพัสดุที่2ค่ะจากร้านว้าวโพนี่นะคะแล้วก็จะมาแกะกันแบบกล่องเขาให้แบบน่ารักมากน่าจะเป็นกล่องที่เขาสั่งเองนะคะแบบสั่งทำเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจธรรมดาเป็นแบบซองธรรมดานี่ค่ะก็จะเป็น IG หรือ Instagram นั่นเองนะคะแล้วก็มี Line ค่ะแล้วก็จะมี Facebook นะคะนี่เห็นชัดไหมเดี๋ยวถ้าเห็นไม่ชัดนะคะเห็นชัดไหมโอเคก็สำหรับ EMS เนาะโอเคอุ้ยโดนอะไรหรือเปล่าไม่เกือบโดนที่นอนก็กรีดกล่องแบบแพ็คมาอย่างดีอะแกะตรงนี้ก่อนอุ้ยขอโทษค่ะเลยสแตมป์สติกเกอร์ไป
คลิปนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยมีความโดดเด่นอะไรก็โดนดูกันหน่อยละกันนะคะโอ้1 นาทีแล้วว้าวเราสั่งเป็นนี่อุ้ยเป็นพีชไซส์กลางพีชไซส์กลางนะคะก็โอเคนะกลิ่นหอมมากนะคะเป็นพีชไซส์กลางนะแบบชิ้นไม่ใหญ่นะเรามาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนนะคะแพ็กเกจมันค่อนข้างยับนิดนึงนะเหมือนมีคนกดเล่นแล้วอะเพราะว่าหูมันกลับด้านนี่นะคะเป็นแพ็กเกจมันจะเป็นรูปทรงกลวยอะไรสักอย่างมันจะเป็นแบบนี้นะคะนะอันนี้เป็นพีชรุ่นใหม่เลยนะคะเป็นสีชมพูมุกนะคะตรงนี้ก็เขียนว่า do not eat นะคะเรามาแกะกันเลยนะคะเป็นของ i bloom นะนี่นะคะอันนี้ราคา850แต่เราซื้อมาในราคา650 บาทเท่านั้นนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะมาเก็บกันกลิ่นหอมมากการสัมผัสครั้งแรกของพีชเดี๋ยวเรามาทำให้แพ็กเกจมันเรียบนะคะนี่คือแพ็กเกจน่ารักมากๆต่อไปมาดูที่ตัวพีชกันกลิ่นหอมมากแต่กลิ่นมันค่อนข้างจะแบบจางหายไปนิดหน่อยนะคะก็จะเป็นลายเส้นตรงนี้นะคะก็จะมาบีบกัน1 2 3ว้าวสโลว์มากๆเลยสโลว์สุดๆไปเลยนะคะเราจะบีบเล่นอย่างนี้ทั้งคืนเลยแหละจะบอกให้นะจะไม่ให้มันผุดโผล่ออกมาได้เลยนะคะบีบเยอะไปแหละนี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะชมพูมุกนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใบแล้วก็จะมีก้านนะคะเป็นแบบสีน้ำตาลตรงนี้กลิ่นมันแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะเหมือนมันแบบมันเก่าแล้วนะคะเพราะว่าแพ็กเกจมันแบบนี้เป็นแบบเหมือนมันเก่าแล้วนะคะเพราะว่ากลิ่นมันเริ่มหายไปแล้วอะแต่ก็ชอบค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะสั่งอีกสีหนึ่งมานะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นนี่นะคะเป็นพีชแล้วก็เป็นโรยัลซอฟนะคะเป็นแบบนี้นะคะก็อันนี้อาจจะดูแบบเก่าๆนิดนึงอันนี้ก็อาจจะดูแบบเละๆนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ชอบทั้ง2 ชิ้นนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของแถมจากร้านลูกน้ำด้วยนะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ไปซื้อแล้วก็แบบไปดูใน Instagram อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ทิงก็ดูใน Instagram นะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าดิสไลค์กันนะค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย